เลียจะจดจำที่นี่ไว้ตลอดเลยนะคะ ตอนนี้เราสองคนเป็นแฟนกันแล้วถูกไหมคะ แกคิดดูสิว่าเจน การที่เขารักฉันน่ะ มันชิบหายสำหรับเขามากเลยนะเว้ย นี่มันอะไรกันน่ะเบนจี้ทำไมพระแพรถึงมาอยู่ที่แผนก PR ได้ล่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เยี่ยม EP ที่ 9 พาร์ทที่ 1 ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากที่เจนได้นำข่าวด่วนมาบอกกับลียาเกี่ยวกับโครงการ Animal Care ของลียาที่ถูกอนุมัติโดยอนันต์พ่อของลียาเอง นั่นจึงทำให้ลียาต้องเข้าประชุมด่วนกับคณะกรรมการบริษัทในทันที และทิติเองที่ดูไม่พอใจกับการตัดสินใจของอนันต์สักเท่าไหร่ก็หาเรื่องที่จะฉีกหน้าลียาในที่ประชุมแต่ลียานั้นกลับรับมือได้จากนั้นลียาก็ได้พาพระแพรไปเที่ยวทะเลในเวลาเที่ยงคืนและหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้มีสัมพันธ์ทางกายกันเป็นบทเพลงประสานเสียงแห่งดอกไม้ Continue เสียงคลื่นทะเลที่ซัดเข้าฝั่งดังกังวานไปทั่วบริเวณลมเย็นๆที่พัดมาพร้อมกับกลิ่นอายจากมหาสมุทรสร้างความผ่อนคลายให้กับหญิงสาวที่กำลังนอนกอดกันอย่างแนบชิดลียาและผ้าแพรทั้งคู่นอนหลับสนิทอยู่บนรถโรลส์รอยซ์หรูไปด้วยกันอยู่ที่เบาะหลังโดยที่ทั้งคู่นั้นได้กุมมือเรียวๆของกันและกันไว้แน่นจากเวลาที่ทั้งคู่เดินทางมาถึงที่ชายหาดจนถึงตอนนี้ก็ผ่านมาแล้วถึง5 ชั่วโมงไม่นานนักแสงแดดยามสนธยาก็สาดส่องมาที่ดวงตาของผ้าแพรทันทีที่แสงแดดตกกระทบผ้าแพรก็ลืมตาขึ้นมาและค่อยๆลุกขึ้นนั่งและภาพที่เธอเห็นอยู่ตรงหน้าก็ทำให้หัวใจของเธอนั้นเบิกบานในทันทีภาพของดวงตะวันที่กำลังจะโผล่ขึ้นมาจากน้ำทะเลก็ทำเอาหัวใจที่ไร้ความสดใสก็กระชุ่มกระชวยขึ้นผ้าแพรรีบหันไปสะกิดลียาที่กำลังหลับสนิทอยู่ข้างๆคุณลียาคะตื่นเถอะค่ะพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วค่ะลียาที่ถูกปลุกอย่างกระทันหันเธอก็ลืมตาขึ้นมาด้วยความงัวเงียพร้อมกับดวงตาที่แดงก่ำจากการนอนน้อยลียาที่ได้ยินว่าพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นก็ไม่รีรอที่จะรีบลุกขึ้นในทันทีพร้อมกับเผยรอยยิ้มออกมาก่อนจะหันหน้าไปหาผ้าแพรและพูดว่าฮ่าเราลงไปดูกันใกล้ๆดีกว่านะคะคุณผ้าแพรไปพูดจบลียาก็จับมือของผ้าแพรและพาลงจากรถก่อนที่จะเดินมาที่บริเวณชายหาดจนเท้าของทั้งคู่นั้นสัมผัสกับน้ำทะเลที่กำลังซัดซาดอยู่เป็นระยะภาพที่ลียายืนจับมือกับผ้าแพรและมองพระอาทิตย์ที่กำลังขึ้นไปพร้อมกันช่างสวยงามราวกับเรื่องราวในนิยายที่สองตัวเอกเดินทางมาถึงแดนแห่งสนธยาเพื่อยืนยันว่าการเดินทางของตัวเอกนั้นได้เดินทางมาถูกต้องแล้วผ้าแพรยืนจ้องมองพระอาทิตย์ที่ค่อยๆโผล่พ้นจากน้ำขึ้นมาเธอก็รู้สึกตื้นตันใจยังบอกไม่ถูกน้ำตาที่คลอเบ้าจากความรู้สึกที่ล้นจากนั้นเธอก็ค่อยๆหลับตาลงและสูดหายใจเข้าลึกๆเพื่อรับรู้กลิ่นหอมๆจากไอทะเลก่อนที่เธอจะลืมตาขึ้นมาและหันไปหาลียาก่อนจะพูดขึ้นว่าว้าวมันสวยมากเลยค่ะคุณลียาขอบคุณนะคะที่คุณลียาพาแพรมาที่นี่ทันทีที่ผ้าแพรพูดจบเธอก็เหลือบไปมองใบหน้าของลียาให้ชัดเจนอีกครั้งและนั่นก็ต้องทำให้ผ้าแพรตกอยู่ในภวังค์ไม่ต่างจากการได้มองพระอาทิตย์เพราะลียาที่ตอนนี้ผมยาวดำคลับของเธอกำลังพลิ้วสวัยลู่ตามลมจากทะเลอีกทั้งใบหน้าและนัยตาที่แสงแดดนวลๆได้ตกกระทบ
ทำให้แววตาที่ลียากำลังมองมาที่ผ้าแพรนั้นมีสีน้ำตาลสว่างสวยงามไม่ต่างจากเม็ดทรายที่เรียงรายอยู่บนชายหาดในขณะที่ลียาเองก็มองมาที่ผ้าแพรในภาพที่ไม่ต่างกันนักในตอนนี้ภาพของทั้งคู่เปรียบเสมือนดังกับฉากรักโรแมนติกในหนังฮอลลีวูดลียายิ้มให้กับผ้าแพรก่อนจะเอามือของผ้าแพรขึ้นมากุมไว้และบรรจงก้มลงไปจุ่มพิษมือเรียวๆนั้นพร้อมกับเงยหน้าขึ้นมาและพูดขึ้นว่าเลียจะจดจำที่นี่ไว้ตลอดเลยนะคะว่ามันคือที่ที่เราสองคนเริ่มต้นความรักด้วยกันผ้าแพรที่ได้เห็นการกระทำของลียาก็รู้สึกตื้นตันและหวั่นไหวอยู่ในใจกับการที่ได้เป็นคนที่ถูกรักในตอนที่จังหวะชีวิตของเธอในตอนนี้นั้นจะเรียกว่าแย่ก็ได้ผ้าแพรตอบรับการกระทำของลียาด้วยการปฏิบัติตอบกลับไปเช่นเดียวกันเธอกุมมือของลียาขึ้นมาและก้มลงไปจุ่มพิษเบาๆและเงยหน้าขึ้นมาพร้อมกับพูดว่าแพรก็จะจดจำที่นี่ไว้เหมือนกันค่ะในตอนที่ทั้งคู่กำลังสบตากันและกันอยู่และกำลังจะโน้มตัวลงมาจุ่มพิษกันท่ามกลางบรรยากาศพระอาทิตย์ที่กำลังขึ้นจู่ๆเสียงสายเข้ามือถือของลียาก็ดังขึ้นขัดจังหวะเมื่อลียาหยิบมือถือขึ้นมาดูที่หน้าจอก็ปรากฏเป็นเบอร์โทรของเจนลียาถอนหายใจและสายหน้าในทันทีเมื่อรู้ว่าคนที่ขัดจังหวะคือบอดี้การ์ดคนสนิทลียารับสายและพูดว่าฮัลโหลว่าไงเจนทันทีที่ลียารับสายของเจนก็พูดกลับมาว่าฮัลโหลค่ะนายนี่นายอยู่ไหนคะเนี่ยเจนตื่นมาไม่มีใครอยู่เลยอ่ะแล้วนายไปไหนทำไมนายไม่บอกเจนล่ะคะถ้าเกิดเรื่องขึ้นมาใครจะดูแลนายล่ะคะเนี่ยในขณะที่เจนกำลังร่ายยาวกลับมาด้วยความตื่นตระหนกพระแพรเองก็ได้ยินเสียงของเจนที่ดังอยู่เรื่อยๆออกมาจากมือถือของลียาถึงกับต้องเบรกเจนให้สงบลงในทันทีลียาพูดขึ้นว่าเฮ้ยเจนใจเย็นๆก่อนตอนนี้ฉันสบายดีไม่ได้มีเรื่องอะไรทั้งนั้นแหละฉันก็แค่พาคุณพระแพรมาบางแสนก็เท่านั้นเองนี่ก็กำลังจะกลับกันแล้วแกไม่ต้องห่วงหรอกนะไหนแกโทรมาก็ดีแล้วเอาเสื้อผ้าไปให้ฉันเปลี่ยนที่บริษัททีเดี๋ยวฉันจะไปส่งคุณพระแพรที่คอนโดแล้วฉันจะขับรถไปที่บริษัทเลยในตอนนี้เองผ้าแพรก็เดินเข้ามาใกล้ลียาและเอี้ยวใบหน้าไปพูดกับเจนในมือถือว่าเสื้อผ้าของแพรด้วยนะเจนคือวันนี้แพรจะไปเริ่มงานที่บริษัทพร้อมกับคุณลียาเลยลียาที่ได้ยินแบบนั้นก็ตาเบิกโพลงด้วยความตกใจและไม่ทันได้ตั้งตัวว่าผ้าแพรจะตัดสินใจไปเริ่มงานวันนี้เลยในขณะที่เจนหลังจากที่ได้ยินในสิ่งที่ผ้าแพรสั่งไว้ก็ตอบกลับมาว่าได้ค่ะคุณพระแพรงั้นเจนหยิบชุดที่คิดว่าน่าจะพอใส่ทำงานได้ไปให้นะคะผ้าแพรที่ได้ยินแบบนั้นก็หันหน้าไปมองลียาที่กำลังทำหน้าอ้ำอึ้งอยู่และหันไปพูดกับเจนว่าขอบคุณนะเจนแพรฝากด้วยนะทันทีที่ผ้าแพรพูดจบเธอก็เอื้อมมือไปกดวางสายของเจนทั้งที่มือถือนั้นยังแนบอยู่ที่หูของลียาอยู่ด้วยซ้ำจากนั้นก็หันมาจ้องตากับลียาพร้อมกับส่งรอยยิ้มให้ด้วยความสดใสแบบที่ไม่เคยทำมาก่อนท่าทีที่เป็นตัวของตัวเองของพระแพรนั้นทำให้ลียาหัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะแต่ทันทีที่ลียาสบตากับพระแพรจู่ๆลียาเธอก็ฉุกคิดเรื่องในเนื้อหาของจดหมายขึ้นมาในหัวเธอเกือบลืมไปเลยว่าเธอจะต้องบอกเรื่องนี้ให้กับพระแพรได้รู้ตอนนี้นี่เองน่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้บอกไปลียากำมือไว้แน่นและกำลังตัดสินใจจะพูดออกไปคุณพระแพรคะลียามีเรื่องบางอย่างอยากจะบอกคุณพระแพรนะคะ
สีหน้าของลียาดูจริงจังขึ้นเรื่อยๆจนผ้าแพรเองก็เริ่มสนใจฟังในสิ่งที่ลียาจะพูดอย่างจดจ่อเรื่องอะไรเหรอคะคุณลียา ทันทีที่ลียากำลังจะอ้าปากพูดออกไป เธอก็เกิดกังวลขึ้นมา หัวใจของเธอเริ่มเต้นแรงด้วยความตื่นตระหนก และเริ่มหวั่นใจว่าถ้าหากพูดออกไปแล้วระหว่างเธอกับผ้าแพรจะเกิดอะไรขึ้น เพราะหลังจากเหตุการณ์ที่ทั้งคู่ได้มีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้งนั่นทำให้เธอกลัวที่จะพูดในสิ่งที่ผ้าแพรควรรู้ออกไปลียาก้มหน้าลงเพื่อสงบสติอารมณ์สักพักก่อนจะเงยหน้าขึ้นมาและพูดเบี่ยงประเด็นเป็นเรื่องอื่นว่าคือลียาจะบอกว่าเราต้องรีบกลับกรุงเทพกันแล้วค่ะเดี๋ยวไม่ทันเข้างานนะคะผ้าแพรที่ได้ยินแบบนั้นก็หัวเราะออกมาเบาๆและพูดขึ้นว่าโธ่คุณลียาแพรก็นึกว่าเรื่องอะไรทำหน้าซะจริงจังเลยค่ะป่ะงั้นเรากลับกันพูดจบผ้าแพรก็เดินนำหน้าลียาไปขึ้นรถในขณะที่ลียาก็ได้แต่ยืนมองตามหลังผ้าแพรไปด้วยความรู้สึกที่กระวนกระวายอยู่ในใจและดวงตาเต็มเปี่ยมไปด้วยความกังวลเพราะฉุกคิดได้ว่าการที่เธอกับพระแพรได้เริ่มปลูกต้นรักกันอย่างจริงจังแล้วนั้นจะทำให้การพูดเรื่องเนื้อหาในจดหมายเป็นเรื่องที่ยากเกินความสามารถของลียาไปแล้วหลังจากที่จมอยู่กับความกังวลอยู่นานลียาก็เดินตามผ้าแพรไปก่อนจะสตาร์ทรถและขับมุ่งหน้ากลับกรุงเทพเวลาผ่านไปเกือบ2 ชั่วโมงลียาก็ได้ขับรถมาถึงที่ตึกอาคารไดมอนด์กรุ๊ปทันทีที่ลียาขับรถมาจอดที่ใต้อาคารและทำทีว่ากำลังจะลงจากรถจู่ๆผ้าแพรก็ชะงักไว้และพูดขึ้นว่าเอ๊ะเดี๋ยวนะคะนี่เรา2 คนลืมอะไรไปกันหรือเปล่าคะลียาถึงกับขมวดคิ้วและแสดงสีหน้าสงสัยในทันทีและพยายามคิดวนไปวนมาว่าเธอนั้นลืมอะไรพร้อมกับพูดขึ้นว่าลืมอะไรเหรอคะลียาว่าลียาก็ไม่ได้ลืมอะไรนะคะหรือว่าคุณพระแพรลืมอะไรไว้หรือเปล่าคะผ้าแพรจ้องเขม็งไปที่ลียาทันทีและพูดว่านั่นไงลืมจริงๆด้วยตอนนี้เรา2 คนเป็นแฟนกันแล้วถูกไหมคะลียาทั้งอึ้งและหน้าแดงด้วยความเขินเล็กน้อยก่อนจะพยักหน้าตอบรับช้าๆและพูดขึ้นว่าค่ะถูกค่ะผ้าแพรที่ได้ยินแบบนั้นก็รีตาลงและจ้องมองไปที่ลียาจนลียาเองก็เริ่มทำตัวไม่ถูกหลังจากที่ได้เห็นท่าทีของผ้าแพรแต่หลังจากที่ต่างคนต่างเงียบสักพักผ้าแพรก็พูดขึ้นว่าก็ถ้าเป็นอย่างนั้นแฟนที่ไหนเขาเรียกคุณกันล่ะคะมันต้องเรียกตัวเองว่าเขาแล้วก็แทนอีกคนว่าที่รักหรือตัวเองอะไรประมาณนั้นน่ะแบบนี้ถึงจะค่อยดูเป็นแฟนกันขึ้นมาหน่อยลียาที่ได้ยินแบบนั้นก็เลิกลักขึ้นมาเพราะไม่ทันได้คิดเรื่องนี้เลยเธอกระพริบตาทีๆด้วยความเขินและเอ็นดูในสิ่งที่ผ้าแพรต้องการที่จะสื่อการเป็นแฟนกันจะเรียกคุณก็คงจะดูห่างเหินเกินไปเธอจึงพูดขึ้นว่างั้นเลียคุณไม่ใช่สิงั้นเขาจะเรียกว่าที่รักแบบนี้โอเคไหมคะผ้าแพรยิ้มออกมาจนแก้มแทบจะปริเมื่อได้ยินสิ่งที่ต้องการพร้อมกับพูดว่าโอเคเลยค่ะที่รักป่ะค่ะเข้าบริษัทกันเถอะพูดจบ
พระแพรก็หยิบกระเป๋าและเปิดประตูรถออกไปด้วยอารมณ์ที่สดใสสุดๆลียาที่มองพระแพรอยู่ก็รับรู้ได้ว่าพระแพรกำลังมีความสุขมากแค่ไหนจนลียาเองก็ยังต้องเผลอยิ้มตามพระแพรเดินไปที่หน้ารถด้วยรอยยิ้มพร้อมกับเต้นโยกไปมาเบาๆและหันมาโบกมือเรียกลียาให้ลงจากรถจนลียาเองก็ทนความน่ารักนี้ไม่ไหวและรีบลงจากรถในทันทีไม่นานนักลียาก็พาพระแพรเดินเข้าไปในบริษัทแน่นอนว่ามีพนักงานออฟฟิศมากมายต่างก็จ้องมองมาที่ทั้งคู่และทุกครั้งที่มีพนักงานเดินผ่านลียาพนักงานเหล่านั้นจะหยุดยกมือไหว้สวัสดีตลอดและชำเลืองตาขึ้นมามองมาที่พระแพรด้วยเช่นกันแต่พอเดินพ้นสายตาไปพนักงานเหล่านั้นก็จับกลุ่มนินทากันภาพเหล่านี้พระแพรเองก็เคยได้เห็นเมื่อครั้งที่มาเมื่อครั้งก่อนตอนนั้นมันทำให้เธอรู้สึกประหม่าและกลัวแต่ตอนนี้ต่างกันออกไปพระแพรเธอรู้สึกมั่นใจขึ้นและไม่กลัวการถูกนินทาอีกแล้วเธอหันไปส่งยิ้มให้กับลียาแทนนั่นเป็นเพราะว่าการที่ได้เป็นแฟนกับลียานั้นทำให้เธอไม่ได้รู้สึกต้องการที่จะเป็นที่ยอมรับหรือต้องการเป็นที่รักจากใครอีกแล้วเพราะตอนนี้มีเพียงแค่ลียาคนเดียวที่ยอมรับเธอเท่านั้นก็เพียงพอแล้วเมื่อลียาและผ้าแพรขึ้นมาถึงชั้นที่35ซึ่งก็มีเจนที่ยืนรออยู่แล้วทันทีที่ทั้งคู่เดินออกจากลิฟต์มาผ้าแพรก็โบกมือทักทายให้กับเจนด้วยความสดใสจนเจนเองก็ทำหน้างงๆว่าทำไมผ้าแพรถึงมีท่าทีที่ร่าเริงขนาดนี้ผ้าแพรพูดขึ้นว่าสวัสดีเจนขอบคุณนะที่เอาชุดมาให้เปลี่ยนนะไหนอยู่ถุงไหนนะอ๋ออยู่ถุงนี้นี่เองเจนได้แต่ยืนมองผ้าแพรที่เดินมาหยิบเสื้อผ้าที่ได้เตรียมไว้ให้อย่างอ้ำอึ้งเพราะผ้าแพรนั้นเอาแต่พูดอยู่ฝ่ายเดียวไม่ได้มีจังหวะให้เจนได้พูดอะไรขึ้นมาบ้างเลยเมื่อผ้าแพรเธอหยิบเสื้อผ้าของตัวเองขึ้นมาได้เธอก็หันไปพูดกับลียาว่าที่รักเขาไปเปลี่ยนชุดก่อนนะเดี๋ยวเขามานะลียาที่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มกว้างและพยักหน้าตอบรับให้กับผ้าแพรและผ้าแพรก็เดินตรงไปที่ห้องน้ำที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของห้องในขณะที่เจนกลับอ้าปากค้างและตาเบิกกว้างจนแทบจะถลนและยืนแข็งเป็นหินราวกับวิญญาณหลุดออกจากร่างไปแล้วเรียบร้อยด้วยความตกใจสุดขีดลียาที่มองเจนอยู่ก็ถึงกับสายหน้าให้กับท่าทีที่ดูเล่นใหญ่ของเจนพูดขึ้นว่าหอที่รักนายอย่าบอกนะคะว่านายกับคุณพระแพทย์คบกันแล้วเหรอลียาที่ได้เห็นท่าทีของเจนก็ทำทีเดินไปหยิบชุดทำงานที่เจนเตรียมมาให้เพื่อแก้เขินก่อนจะพูดขึ้นว่าก็อย่างที่แกเห็นนั่นแหละทันทีที่ลียาพูดจบเธอก็เดินปรีไปนั่งที่โซฟาทันทีโดยที่มีเจนเดินตามหลังมาอย่างลุกลี้ลุกลนเจนพูดขึ้นว่านายทำเจนช็อกจริงๆนะคะเนี่ยกระทันหันมากเลยนายไปทะเลกันแค่คืนเดียวกลับมาเป็นงี้ซะแล้วลียาที่ทำทีหยิบมือถือขึ้นมาเพื่อเช็คตารางงานในขณะที่ก็ฟังเจนพูดไปด้วยจากนั้นลียาก็พูดขึ้นว่าแกจะตื่นเต้นอะไรนักหนาเนี่ยฮะฉันคบกันมันก็ดีแล้วไม่ใช่หรอเจนที่ยืนทำตัวไม่ถูกอยู่ก็มีสีหน้าที่ดูกังวลและพูดขึ้นว่ามันก็ดีอยู่หรอกค่ะเจนก็ยินดีกับนายด้วยที่ได้สมหวังสักทีแล้วเจนก็เห็นคุณพระแพรก็ดูมีความสุขมากด้วยแต่ว่านี่นายยังไม่ได้บอกคุณพระแพรเรื่องนั้นใช่ไหมคะนาย
ทันทีที่เจนพูดจบลียาก็หยุดการกระทำทุกอย่างในทันทีเธอวางมือถือลงและถอนหายใจออกมาอย่างแรงด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียดอย่างเห็นได้ชัดลียาเอามือมากุมขมับเอาไว้และพูดขึ้นว่าเฮ้ยที่จริงวันนี้ฉันตั้งใจจะบอกเขาแล้วนะเว้ยเจนแต่พอจะพูดออกไปจริงๆมันยากกว่าที่คิดไว้เลยว่ะเจนที่ยืนมองท่าทีของเจ้านายก็รู้สึกหนักใจไม่แพ้กับเจ้านายเท่าไหร่เจนพูดขึ้นว่านี่นายเริ่มกลัวขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะลียาถึงกับหันหน้าไปมองเจนโดยแววตาที่ไม่มั่นใจเท่าไหร่ก่อนจะหันกลับมาถอนหายใจอีกครั้งและพูดขึ้นว่าคือทุกอย่างมันเกินความคาดหมายของฉันไปหมดเลยอะเจนฉันไม่คิดเลยด้วยซ้ำว่าจะได้คบกับเขาจริงๆอะฉันไม่คิดด้วยซ้ำว่าฉันจะเป็นคนที่เขารักอะคือฉันยอมเป็นคนที่รักเขาฝ่ายเดียวยังดีกว่าอีกนะเว้ยแกคิดดูสิว่าเจนการที่เขารักฉันน่ะมันชิบหายสำหรับเขามากเลยนะเว้ยถ้าเขารู้เรื่องนั้นน่ะเขาจะรู้สึกยังไงวะเจนที่คิดตามสิ่งที่เจ้านายพูดก็รู้สึกเครียดไปด้วยแต่เจนก็นึกบางอย่างออกและพูดขึ้นว่าหรือว่าเราจะไม่บอกดีกว่านายไหนนายกับคุณพระแพรก็คบกันแล้วอ่ะนายก็แค่เนียนๆไปแล้วก็ทำทุกอย่างต่อจากนี้ให้ดีที่สุดเลยอะนายส่วนเรื่องในอดีตก็ช่างมันเลยนายเดี๋ยวเราเริ่มใหม่ถ้าคุณพระแพรไม่รู้ทุกอย่างก็น่าจะเหมือนเดิมนะนายลียาที่ได้ยินแบบนั้นก็เริ่มมีความรู้สึกที่เห็นด้วยกับความคิดของเจนทั้งที่ไม่สมควรแต่เพราะความกลัวที่เริ่มกัดกินจิตใจทำให้ความคิดของเจนนั้นคือทางเลือกที่น่าสนใจแต่ก็ติดเงื่อนไขบางอย่างลียาพูดขึ้นว่าแต่ว่าจดหมายพวกนั้นยังอยู่ที่คอนโดคุณพระแพรอยู่นะถ้าคุณพระแพรกลับไปที่คอนโดแล้วไปอ่านจดหมายพวกนั้นน่ะยังไงคุณพระแพรก็ต้องรู้อยู่ดีเจนที่ได้ยินแบบนั้นก็คิดบางอย่างออกก่อนจะจ้องมองไปที่ลียาด้วยแววตาที่จริงจังและพูดกับเจ้านายไปว่าเอาอย่างนี้ไหมนายพูดกับคุณพระแพรยังไงก็ได้ที่ไม่ต้องให้คุณพระแพรกลับไปที่คอนโดอ่ะส่วนพวกจดหมายนั้นเดี๋ยวเจนจัดการเองนายเชื่อมือเจนได้เลยในตอนที่ลียากับเจนกำลังเคร่งเครียดกันอยู่จู่ๆผ้าแพรก็เปิดประตูห้องน้ำออกมาทำเอาทั้งลียาและเจนสะดุ้งเฮือกไปตามๆกันผ้าแพรที่อยู่ในชุดเดรสกระโปรงคอปกแขนยาวสีชมพูอ่อนๆเธอก็เดินตรงมาที่ลียาด้วยหน้าตาที่สงสัยผ้าแพรพูดขึ้นว่าเป็นอะไรกันนะคะหน้าตาดูเครียดทั้งคู่เลยอ่ะมีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าเนี่ยเจนที่ได้ยินแบบนั้นก็เลิกลักแต่ก็พยายามเก็บอาการเอาไว้ต่างจากลียาที่ได้ยินแบบนั้นก็ดูนิ่งกว่าและยิ้มสู้พร้อมกับพูดว่าอ๋อพอดีเขาคุยงานกับเจนอยู่นะนี่ที่รักเขาจะบอกว่าอันที่จริงที่รักย้ายมาอยู่กับเขาที่เพนท์เฮาส์ดีกว่านะไหนๆที่รักก็จะเริ่มงานที่นี่แล้วอ่ะมาอยู่กับเขาดีกว่านะใกล้ที่ทำงานด้วยผ้าแพรกลอกตาไปมาด้วยความแปลกใจที่เพิ่งจะคบกันแท้ๆแต่ลียาดันชวนให้ไปอยู่ด้วยกันซะแล้วถึงแม้จะกระทันหันสำหรับผ้าแพรไปสักหน่อยแต่ข้อเสนอนี้ก็น่าสนใจอยู่ไม่น้อยผ้าแพรพูดขึ้นว่าที่รักคิดงั้นเหรอเขาว่าก็น่าสนใจดีนะงั้นเดี๋ยวเขากลับไปเอารถแล้วก็เอาของที่คอนโดก่อนแล้วกันนะเจนที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบพูดขึ้นทันทีว่าอุ๊ยไม่เป็นไรเลยค่ะคุณพระแพรเดี๋ยวเจนไปเอาให้นะคะคือวันนี้เจนว่างพอดีนะคะให้เจนไปเอาน่าจะสะดวกคุณพระแพรมากกว่านะคะผ้าแพรที่ได้ยินแบบนั้นก็ทำหน้าลังเลใจจนเธอเหลือบหันไปมองลียาและเมื่อลียาพยักหน้าให้เธอเพื่อเป็นการตอบตกลงเจนไปน่าจะดีกว่าผ้าแพรจึงตกลงและหยิบกุญแจรถพร้อมกับคีย์การ์ดออกมาจากกระเป๋าและยื่นให้กับเจนและพูดขึ้นว่างั้นก็
เจนช่วยหยิบกระเป๋าเดินทางที่อยู่ในตู้เสื้อผ้าออกมานะ แล้วก็หยิบของที่อยู่บนโต๊ะเครื่องแป้งเอามาให้หมดเลยนะ ส่วนนี่กุญแจรถพราจอดรถทิ้งไว้นานหลายวันแล้วอ่ะขับมาดีๆก็แล้วกัน เครื่องยนต์มันชอบมีปัญหาบ่อยๆน่ะ เจนรีบยื่นมือออกไปรับทันทีพร้อมกับพูดว่า ได้เลยค่ะคุณพระแพรเจนจะจัดการให้เรียบร้อยไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ทันทีที่เจนพูดจบลียาก็รีบเดินเข้ามาประชิดตัวพระแพรก่อนจะพูดขึ้นว่าที่รักเรื่องเก็บของเดี๋ยวให้เจนมันจัดการไปแล้วกันนะ ตอนนี้เดี๋ยวเขาพาที่รักไปเจอผู้จัดการที่แผนก PR นะพระแพรที่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มและพยักหน้าตอบรับให้ลียาและเดินไปขึ้นลิฟต์ด้วยกัน ในแผนก PR ชั้นที่ 28 เป็นแหล่งรวมคนรุ่นใหม่ไฟแรงที่ชื่นชอบในงานด้านแฟชั่น ต่างคนต่างนั่งพูดคุยกันในเรื่องของไอเดียใหม่ๆ โดยบนโต๊ะนั้นมีแผนไอเดียวางเรียงรายอยู่เต็มไปหมด บรรยากาศนั้นเต็มไปด้วยเสียงพูดคุยกันอย่างดุเดือด ทันใดนั้นเองลียาก็เปิดประตูเข้าไปพร้อมกับผ้าแพรที่เดินตามหลังมา ทุกคนที่กำลังนั่งออกไอเดียกันอยู่เมื่อเห็นว่าลียาเดินเข้ามาทุกคนก็ยืนตัวตรงด้วยความเคารพกันในทันทีจนลียาพูดขึ้นว่าตามสบายกันเลยนะคะทุกคนลียาแค่พาคนมาส่งนะคะนี่คุณพระแพรนะคะคุณพระแพรจะมาเป็นที่ปรึกษาด้านแฟชั่นที่แผนก PR นี้ยังไงฝากทุกคนด้วยนะคะทันทีที่ลียาพูดจบต่างคนต่างก็ยิ้มอย่างเกรงๆและพยักหน้าตอบรับกันทุกคนในขณะนี้เองแอลลี่สาวใหญ่แสนสวยผู้จัดการแผนก PR ก็เดินมาต้อนรับลียาและผ้าแพรแอลลี่พูดขึ้นว่าอุ๊ยสวัสดีค่ะคุณลียาลงมาถึงนี่ด้วยตัวเองเลยเหรอคะเนี่ยลียายิ้มให้กับแอลลี่และพูดขึ้นว่าสวัสดีค่ะพี่แอลลี่ลียาพาคุณพระแพรมาส่งนะคะยังไงก็ฝากพี่แอลลี่ดูแลด้วยนะคะแอลลี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มกว้างให้กับลียาพร้อมกับพูดขึ้นว่าหุยได้เลยค่ะคุณลียาไม่ต้องห่วงเลยนะคะแอลลี่จะดูแลเองค่ะสวัสดีค่ะคุณพระแพรตัวจริงเนี่ยสวยเหมือนในนิตยสารเลยนะคะเนี่ยพระแพรที่ยืนฟังอยู่ก็เคอะเขินเล็กน้อยก่อนจะพูดว่าสวัสดีค่ะคุณแอลลี่ขอบคุณนะคะภาพที่ทั้ง3คนยืนสนทนากันถูกจับจ้องโดยทุกคนในแผนกทุกคนต่างดูยินดีที่ภาพแพรนางแบบดังจะได้มาเป็นที่ปรึกษาด้านแฟชั่นให้กับแผนกผิดกับพนักงานคนหนึ่งที่ยืนมองดูอยู่เช่นกันเธอชื่อเบนจี้สาวน้อยหน้าตาน่ารักบ้องแบวผมบ๊อบแต่งตัวด้วยชุดไหมพรมสีพาสเทลน่ารักเธอไม่ได้ดูยินดีอะไรแต่ทำทีราวกับว่ากำลังเก็บข้อมูลมากกว่าหลังจากพูดคุยกันเสร็จลียาก็ขึ้นไปประชุมที่ชั้น30ต่อโดยที่ปล่อยให้เอลลี่เป็นผู้แนะนำแผนกให้กับผ้าแพรต่อผ้าแพรได้ทักทายทุกคนในแผนกครบทุกคนและทุกคนนั้นต่างก็ยิ้มต้อนรับและยินดีมากๆแต่เมื่อผ้าแพรทักทายเบนจี้เธอกลับมีท่าทีที่ทำให้ผ้าแพรได้รับรู้ว่าคนคนนี้นั้นไม่ได้ต้อนรับเธอดีสักเท่าไหร่จากนั้นเอลลี่ก็พาผ้าแพรเดินชมทั่วชั้น28พร้อมกับพูดเรื่องหน้าที่การงานให้ฟังคร่าวๆจนเวลาผ่านไปสักพักในขณะที่ผ้าแพรกำลังตั้งคำถามเกี่ยวกับรายละเอียดของงานจู่ๆทิติก็เดินเข้ามาที่แผนก PR อย่างไม่ทันให้ทุกคนได้ตั้งตัวทันทีที่ผ้าแพรหันไปมองเธอก็ต้องตกใจเพราะนี่คือชายสูงวัยที่เธอได้เคยพบหน้าเมื่อครั้งก่อนทิติเองก็แปลกใจเช่นกันที่ผ้าแพรมาอยู่ที่นี่เขาเดินเข้ามาพูดกับผ้าแพรว่าอ้าวหนูผ้าแพรนี่ทำไมมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะมาหาลียาเหรอผ้าแพรกรอกตาไปมาด้วยความตื่นเต้นเล็กน้อยก่อนจะพูดว่าเปล่าค่ะแพรมาทำงานนะคะวันนี้เริ่มงานวันแรกค่ะ
ชายสูงวัยที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่อยากจะเชื่อสักเท่าไหร่ว่าผ้าแพรจะมาทำงานที่ไดมอนด์กรุ๊ปได้และคิดว่าผ้าแพรควรจะเกลียดไดมอนด์กรุ๊ปซะด้วยซ้ำแต่ทำไมถึงได้มาทำงานที่นี่ได้แต่ถึงเขาจะสงสัยเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้พูดเรื่องที่สงสัยออกไปเขาพูดขึ้นว่าอ้าวเหรอโหทำงานที่ไดมอนด์กรุ๊ปเนี่ยยุ่งหน่อยนะนี่ตอนนี้ Diamond Group ก็กำลังมีโปรเจกต์ใหม่ก็เลยลงมาดูว่า PR เนี่ยทำงานกันยังไงบ้างผ้าแพรที่ยืนฟังอยู่ก็ได้แต่พยักหน้าตอบรับแบบไม่ค่อยอยากจะสนทนาด้วยสักเท่าไหร่เธอหันไปมองแอลลี่ที่กำลังพยักหน้าให้กับเธอเพื่อเป็นการสงสารว่าแอลลี่พร้อมจะช่วยเธอได้ทุกเมื่อหากผ้าแพรต้องการผ้าแพรเธอจึงใช้โอกาสนี้พูดขึ้นว่าค่ะยังไงแพรขอตัวไปเรียนรู้งานก่อนนะคะยังได้ข้อมูลไม่ครบเลยอะค่ะแพรขอตัวก่อนนะคะพูดจบเอลลี่ก็ดึงแขนของผ้าแพรออกไปอย่างรู้งานปล่อยให้ชายสูงวัยยังคงจมอยู่กับความสงสัยทิติเหลือบตาไปมองเบนจี้ที่ทำหน้าเหมือนกับมีบางอย่างที่อยากจะบอกทิติให้รู้จากนั้นทั้งสองคนก็แอบไปคุยกันที่บันไดหนีไฟทันทีที่ปิดประตูลงทิติก็พูดขึ้นว่านี่มันอะไรกันน่ะเบนจี้ทำไมพระแพรถึงมาอยู่ที่แผนก PR ได้ล่ะเบนจี้ไม่รีรอที่จะตอบเธอสำรวจทางหนีไฟโดยมองขึ้นไปบนบันไดและด้านล่างเพื่อแน่ใจว่าไม่มีใครฟังในสิ่งที่พวกเขาจะพูดกันจริงๆเธอพูดขึ้นว่าคุณลียาเป็นคนฝากพระแพรเข้าทำงานค่ะคุณทิติแล้ววันนี้คุณลียายังเป็นคนลงมาส่งพระแพรด้วยตัวเองเลยนะคะทุกคนทั้งชั้นเนี่ยก็เห็นกันหมดแถมยังเป็นคนออกปากให้พี่แอลลี่ดูแลพระแพรให้ดีอีกด้วยค่ะทิติที่ได้ยินแบบนั้นก็แทบไม่เชื่อในสิ่งที่เขาได้ยินเขาหรี่ตาลงพร้อมกับคุ้นคิดอย่างมีเลสไนพร้อมกับพูดขึ้นว่าแบบนี้เองเหรอนี่ลียากำลังคิดที่จะทำอะไรกันแน่เนี่ยชักจะน่าสนใจแล้วสิ